นาะจ้ะเนาะมาหลายเลยจ้ะมาจากทั่วสารทิศละเพิ่นก็ซื้อแต่บางหมู่บ้านเพิ่นก็ซื้อกับหมู่บ้านเลยบ่จ้ะหมู่บ้านใดถูกจ้ะบ้านคณาเพิ่นถึกหลายบ่โอ้คนก็ได้ถึง200,000เลยป้าเพิ่นโอ้เป็นมา2-3กับไป3-1หมดมันอยู่กับตกมันอันนี้จ้ะคนถูกก็ต้นขนุนก็หลายเด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็เบิ่งน้ำต้นขนุนนี่จ้ะต้นขนุนก็ให้โชคคือกันมะม่วงนี่โชค200,000งวดที่งวดนี้จ้ะสุดยอดเลยครับสุดยอดกันเนี่ยจ้ะต้นขนุนนี่จ้ะเพิ่นว่าคนได้โชคน้ำต้นขนุนนี่ก็มีนะจ้ะเนาะคือว่าดวงใครดวงมันนะจ้ะที่เพิ่นเห็นหวยกันจ้ะใต้ท้องเรือตรงนี้เป็นเงาจ้ะมาไปดูเป็นยังกันบ่เนาะไปเจ้ามาจากไสจ้ะเนี่ยอยู่ชินลงเราบ่อยลงนะเขาบ่อยลงเขาทำซื้อมาจากเราสงสัยเราสิมีเส้นแน่อยู่เด้เนี่ยแม่นบ่เห็นแล้วแม่นบ่จ้ะโอเคนะตามกันงวดก่อนถูกบ่451พอดีเขาตามไปบอกบ้านที่61เลยไม่แล้วงวดนี้มาเอาไม่เนาะมันค่อยสงบคนหลายๆกับบ่อันนี้เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเพิ่นมาจากโศกแล้วค่ะมาจากหลายจ้ะอันนี้เพิ่นอยู่บ้านขยองจ้ะอันนี้อยู่บุรีรัมย์อันนี้อยู่สังขะมาจากทุก3ช่องแล้วเนี่ยคนละช่องจ้ะมือใหม่เฮ็ดมือใหม่แน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิใบเด้อจ้ะเด้อเพิ่นสิใบเบิ่งเอานั่นเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อนั่นเบิ่งเอาจ้ะเบิ่งเอาจ้ะเบิ่งเอาเด้อเพิ่นใบอันใดนั่นดีเพิ่นใบเมื่อกี้นี่มีโชคนำกันเด้อ